สวัสดีครับสวัสดีครับต้อนรับสู่ดาราไลฟ์นี่เลยโอ้โหไม่ได้อยู่ใครไหนครับน้องออมกรพัฒน์และพี่กิ๊กสุวรรณเจเนสวัสดีค่ะก่อนอื่นเลยทั้งไทยแฟนๆก่อนทั้งชาวไทยแล้วก็อินเตอร์แฟนด้วยครับนี่ตรงนี้เลยฮะพร้อมกันไหมพี่กิ๊กสวัสดีค่ะเดี๋ยวเริ่มตัวเร็วกิ่งกมลนะคะนีนพิรชาค่ะนี่เฮ้ยทำไมดูเรียบร้อยแปลกๆเพราะว่าแบบอันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาโปรโมทกับแม่แล้วก็ใช่โอ้โหคือพออยู่ข้างกันนี่ดูเขินดูแต่พออยู่ในละครนี่โอ้โหตบตีดาอกเลี้ยวทุบไม่คือต้องพูดก่อนว่าพี่กิ๊กเนี่ยเป็นคนที่ตัวจริงอ่ะหวานมากนิดแล้วก็ไนท์สุดๆอันนี้ไม่ได้เวอร์แต่คาแรคเตอร์เขาเป็นอย่างนั้นคาแรคเตอร์เขาเป็นเฟรนลี่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่พอเข้าบทเขาก็เอาเรื่องซึ่งเกี่ยวทุกเรื่องเลยพี่กิ๊กส่วนใหญ่คนก็จะให้บทแบบนั้นเนอะทำไมอ่ะเราทั้งที่หน้าเราก็ออกไปทางขายสวยอ่ะหน้าเราเป็นยังไงเนี่ยพี่นินว่าเขาเรียกว่าคาแรคเตอร์ชัดก็แบบคนส่วนใหญ่ก็จะชอบให้เรารับบทตัวร้ายแม่ใจร้ายซึ่งมันไม่ใช่ความเป็นเราเลยออมก็เป็นอย่างนั้นนะจริงป่ะใช่แม่ออมหรือว่าตัวออมอ๋อน้องออมก็มักจะได้บทแนวนี้เหมือนกันเหรอแบบให้เล่นร้ายแต่ยังมีความขายสวยในรูปแบบของเราถูกไหมไม่รู้อาจจะไม่สวยโอ้ยต้องสวยซะโอ้แต่ว่าหน้าเขามีคาแรคเตอร์เหมือนกันไงใช่ป่ะชัดเจนนี่ซึ่งจริงๆเราต้องบอกว่าในเรื่องเลยนะพี่กิ๊กนี่คือได้เคยร่วมงานกับคุณแม่ของน้องออมมาก่อนอยู่แล้วแล้วเป็นเพื่อนกันด้วยใช่วันหนึ่งนี่ต้องมาเจอน้องออมเล่นกับน้องออมด้วยเป็นไงพี่กิ๊กอ่ะคือมีความเอ็นดูเอาจริงๆนึกออกว่าเพราะว่าเรารู้ว่าออมคือลูกของก้อยแล้วก้อยนี่เป็นรุ่นน้องเราที่เราเคยแสดงด้วยกันเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบมีลูกหลานมาแสดงกับเราอะนึกออกว่าเวลาเราเล่นอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งคือเราอาจจะได้เต็มที่แต่สองเราก็มีความทะนุถนอมเขาในความที่แบบเป็นลูกอะเป็นแบบว่าเหมือนตุ๊กตาเป็นแบบว่าเวลาเราอยู่กับเขาเรารู้สึกว่ามันเหมือนลูกหลานเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีลูกเหมือนกันไงพอมีลูกเหมือนกันก็ยิ่งเข้าใจว่าแบบทุกคนก็มีแบบคาแรคเตอร์ในความเป็นลูกเป็นแม่กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องออมก็มีคาแรคเตอร์คล้ายกิ่งกมลเหมือนกันหลายๆคนอ่ะจะบอกว่าออมกับกิ่งกมลอ่ะเหมือนแม่ลูกกันใช่คือถ้าครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันนะอันเนี้ยภาพชัดกว่าที่แยกมาอย่างนี้ใครจะรู้ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเดียวกันเราอาจจะเป็นคู่หูที่แบบคุณแม่ค่ะโอ้ตายก็ได้เป็นไปได้เนาะหรือว่าคุณแม่ค่ะหนูอยากได้ตีคนนั้นจัดเลยลูกเฮ้ยเขาหากันสุดๆเฮ้ยแล้วแม่ก้อยอ่ะเหมือนแม่พี่หลิงใช่เขาเรียบร้อยเขาเรียบร้อยชีเรียบร้อย ใช่พี่รันเขาเรียบร้อยจริงจริงๆแม่ก้อยก็เรียบร้อยถ้าลึกๆแล้วว่าชีเป็นคนเรียบร้อยแบบไม่ได้แซบชีไม่แซบชีไม่ได้ทางนี้ตอนสมัยวัยรุ่นเนี่ยชีเล่นเป็นตัวร้ายก็จริงแต่ชีไม่แซบเพราะว่าชีมีความเรียบร้อยมากกว่าพี่กิ๊กเยอะแม่เล่นเป็นตัวร้ายด้วยเหรอแม่ตัวร้ายจริงป่ะใช่แม่เล่นเป็นตัวร้ายแบบว่าแบบชอบแบบเป็นนกสองหัวเดี๋ยวก็ไม่เอาคาบอันนั้นมาบอกนะอันนี้มาบอกแบบเนี้ยเขาจะเป็นลักษณะนี้จำได้แต่แบบคนแม่เล่นเป็นแบบคนหัวหยิกหัวฟูชื่อนิดาเรื่องอะไรอ่ะต้องเอารูปแม่ขึ้นแล้วนะเรื่องอะไรอ่ะที่เล่นกับพี่กิ๊กสามีเงินผ่อนสามีเงินผ่อนใช่โอ้โหเห็นไหมอะไรแบบนี้คือต้องบอกว่าคาแรคเตอร์แตกต่างกันอยู่แล้วแหละแต่ที่แน่ๆแล้วผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบเป็นปัญหาแบบนี้ทุกบ้านระหว่างแม่ภรรยากับลูกสะใภ้ผมอยากรู้เลยอันนี้ที่ถามก่อนนะพี่กิ๊กถ้าชีวิตจริงเจออย่างนี้ทำไงเป็นใครพี่กิ๊กเป็นใครลูกเราสมมติลูกเราเนี่ยต้องไปอยู่บ้านคนอื่นแล้วเจอแม่เขาเป็นอย่างนี้เราต้องบอกให้ลูกถอยนะเอาจริงเหรอจริงไม่ทนเหรอไม่ทนเพราะคิดว่าเราก็เลี้ยงลูกมาแบบอย่างดีที่สุดของเราใช่ป่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าตอนอยู่กับเราเนี่ยเราก็ดูแลมาอย่างดีเพราะฉะนั้นคนที่เขาแบบไปเอาต่อจากเราอ่ะเขาควรจะดูแลลูกเราเหมือนที่เราดูแลเพราะเราคิดว่าถ้าในชีวิตจริงนะไม่ใช่ในกิ่งกมลนะถ้ามีคนอื่นที่แบบมาเป็นแบบว่าลูกเขยลูกสะใภ้เราอ่ะเราคงจะดูแลเขาเหมือนลูกจริงๆเหมือนกันเรามีความรู้สึกแบบนั้นแต่ในละครเราเป็นอย่างนั้นนะดิก็ในละครในละครนะไม่ใช่เป็นชีวิตจริงในละครถ้าเป็นตัวจริงหนูก็จะเชื่อพี่กิ๊กนะแบบหมายถึงเชื่อในสิ่งที่แม่พูดอ่ะแม่บอกให้ถอยเราก็จะถอยมาเองอย่าไปกลัวเราสวยซึ่งเอาจริงๆเนี่ยพอเราไปอยู่ในพาร์ทของละครน้องออมนี่ก็คือแบบปากแซ่บมากเลยกันนะโอ้โหเรื่องของแม่นี่คือเราก็ด่าเขาเราก็สาบส่งเขามันก็ไล่เขาออกเหมือนกันตอนที่เล่นเราต้องใส่อารมณ์กันอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกยังไงเป็นตัวเองบ้างไหมหรือรู้สึกว่ามันเล่นแย่จนเลยค่ะ
กดแบบนี้ เป็นตัวเองไหม เออ คือไม่เอาว่ามันก็ไม่ได้เป็นตัวเองขนาดนั้นเนาะเพราะว่าปกติเราก็ไม่ได้เป็นคนสู้คนขนาดนั้นแต่ว่าเป็นคนเสียงดังไหมใช่เป็นคนเสียงดังสนุกได้เสียงดังได้เมื่อกี้แต่งหน้าอยู่พี่ป๊อปปี้น่าจะได้ยิน โอ้โหดังออกมาทุกห้องจนต้องมีคนบอกว่าเสียงเบาๆหน่อยนะคะคือเป็นคนสนุกสนานเฮฮาแบบนี้แต่ว่าaggressive อาจจะไม่ค่อยใช่แสดงว่าแต่พอเราไปเจอกันจริงๆแล้วก็เห็นเขาบอกว่านี่เวลาแบบมีเวิร์กช็อปหรือมีการถ่ายคอนเทนต์คือเข้าขากันดีมากสุดยอดเลยสนุกอ่ะมันเหมือนคนละวัยแต่ว่าคาแรคเตอร์ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยเขาบอกคลื่นคุณ2คนตรงกันเลย มีความคล้ายกันเลยพี่กิ๊กชอบนะเอาจริงๆพี่กิ๊กมีความรู้สึกว่าน้องออมมีความเป็นธรรมชาติแบบในการเล่นในการแบบส่งอารมณ์อะไรพวกนี้รู้สึกว่าแบบเวลาเราเล่นด้วยกันเรารู้สึกมีความธรรมชาติสูงซึ่งปกติเวลาออมเข้าซีนกับผู้ใหญ่อ่ะพี่กิ๊กบางทีเราจะมีความเกรงเนาะใช่มันจะมีความเกรงใจแบบคุณแม่หนูพูดผิดหนูขอโทษค่ะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็จริงๆหนูก็เกรงใจพี่กิ๊กแต่ว่าแบบคือพี่กิ๊กเป็นคนทำให้รู้สึกคอมฟี่นึกออกไหมคะใช่มันเลยน่าจะเป็นเพราะเหตุผลนั้นที่ทำให้เราอ่ะรู้สึกคอมฟี่เวลาเข้ากับพี่กิ๊กรู้สึกแบบกาแฟอย่างนี้คอฟฟี่ไม่ใช่นั่นคอฟฟี่รู้สึกสบายใจใช่ comfortable อยู่กาแฟเลยทีเดียวใช่เป็นสับวัยรุ่นนะซึ่งบอกความรู้สึกหน่อยได้ไหมอันนี้อยากรู้ก่อนที่จะร่วมงานกันหลังร่วมงานกันเป็นยังไงแตกต่างกันขนาดไหนนี่ถามก่อนเลยเมาส์ซะหน่อยสิอยากรู้ก่อนร่วมงาน between แล้วก็หลังใช่ไหมคะครับผมก่อนเนี่ยเราจะเห็นภาพพี่กิ๊กเป็นคนที่แบบดูใจร้ายจริงอันนี้เรื่องจริงดูแรงอ่ะดูแรงอ่ะแบบดูต้องชดแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคือแต่ก็คือเราก็ลืมภาพนี้ไปนานแล้วเพราะเราไม่ค่อยไม่เคยทำงานกับพี่กิ๊กใช่ไหมคะแล้วพอเราได้มาทำงานด้วยกันตั้งแต่วันแรกอ่ะพี่กิ๊กมีความเหมือนแม่ก้อยมากคือชีนะขนบ้านมากองถ่ายอ่ะคือแบบถังน้ำแข็งถังผลไม้ถังเครื่องอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเตรียมพร้อมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆแม่ก้อยแล้วก็แบบหนูกินเชอร์รี่ไปลูกหนูเอาไปเลยลูกมีทุกอย่างเลยใช่เป็นอย่างนั้นแล้วเราก็เลยแบบคอมฟี่ตั้งแต่วันแรกที่เจอพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะทำงานด้วยกันได้นะแล้วก็แบบมาต่อบทกันลูกอย่างเงี้ยแล้วพี่กิ๊กก็หนูนี่ที่เป็นอย่างเงี้ยenergy เขาแบบเยอะกว่าออมอีกคือทุกคนจะรู้ว่าแบบออม energy เยอะแค่ไหนใช่ปะใช่พี่กิ๊กเยอะกว่านั้นจริงเหรอจริงไม่รู้ตัวด้วยบางทีเราก็ไม่รู้ตัวนะบางทีพี่อาจจะแบบ stable ไงหมายถึงแบบทำเป็นประจำอยู่แล้ว energy เยอะอยู่แล้วเลยแต่บางทีอ่ะ energy เอามันจะแบบขึ้นลงไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็แล้วแต่ช่วงนั้นจะเป็นแบบช่วงถ่ายละครนะมันจะแบบอ่อมแก่ดูอ่อมก็จะอ่อมแก่แบบแม่สวัสดีค่ะตาแดงกล่ำใช่ตาแดงมากองอะไรอย่างเงี้ยพักซีนอย่างเงี้ยพักก่อนพอเข้าซีนค่อยตื่นทีเดียวแล้วค่อยเข้าอย่างงี้ใช่ไหมแสดงว่าความแตกต่างเขาตอนแรกก็ดูมีความเป็นแบบมาไลฟ์ประมาณนึงแหละจากที่เคยเห็นที่มันผ่านมาแต่พอมารู้จักแล้วอุ้ยเขาก็เหมือนแม่เลยเขาหวานวิสาบิดเป็นแม่ที่วัยรุ่นนะเป็นแม่ที่วัยรุ่นใช่ไหมล่ะแล้วก็ชวนหนูไปออกกำลังกายด้วยโอ้โหชวนแม่ด้วยนะคุณแม่เอาไปโดดแทมโบลีนกันลูกไปโดดแทมโบลีนกันแม่ก้อยบอกไม่ไหวเคยเห็นคลาสโดดแทมโบลีนซึ่งมีโอ้โหไปโดดแทมโบลีนซึ่งแม่เป็นคนแอคทีฟจริงๆว่าออมต้องชอบแน่เลยก้อยก็ไม่แน่นะการเวลาผ่านไป7 วัน5 วันไปทุกวันเงียบกับเงียบกลิบเลยเขาเรียกบิดบิดเล็กๆเกรงใจนี่ก็คือตอบไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเงี้ยใช่ไหมล่ะเอ้าพี่กิ๊กบ้างเมื่อกี้มุมน้องออมแล้วเป็นยังไงจากวันแรกผมเชื่อว่าพี่กิ๊กต้องเคยเห็นน้องออมตั้งแต่โอ้โหเป็นรู้ว่าเป็นลูกของแม่ก้อยแล้วก็เห็นหลายซีรีส์หลายเรื่องของน้องคืออยากฟังเรื่องตลกไหมไม่อยากเอาอยากที่โอ้โหแม่ก้อยต้องจำได้คือกิ๊กเนี่ยเจอกับก้อยที่เอ็มโพเรียมโดยบังเอิญครั้งแรกเลยนะที่เจอกับก้อยโดยบังเอิญเลยแต่ยังไม่เคยเล่นเรื่องนี้ด้วยแล้วกิ๊กก็จำได้ว่าก้อยเนี่ยเราเคยร่วมงานด้วยกันก็ก้อยเป็นยังไงบ้างก้อยสบายดีไหมเราก็เข้าไปถามก้อยมาใครไม่รู้จำไม่ได้แล้วน่าจะคนเดียวเลยก้อยเป็นไงบ้างลูกสบายดีไหมคือต่างคนต่างก็ทักเรื่องลูกมีลูกหรือยังอ่ะใช่ป่ะมีลูกหรือยังลูกโตยังลูกกิ๊กโตแล้วนะก็เท่านี้เสร็จปุ๊บก็ใครไม่รู้นะสักคนหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยพ
พี่ก้อยอ่ะเขามีลูกโตแล้วเป็นนางเอกนะแต่ต้องแบ่งพาร์ทก่อนนะ เรารู้จักออมจากในแบบว่าสื่อต่างๆ แต่เราจำไม่รู้เราไม่รู้เป็นลูกก้อย แม่ลูกกัน คุณนี่ตลกมากเลยแล้วเสร็จปุ๊บใช่พอกลับไปวันนั้นปุ๊บนะโซดเลยโซด ลูกแม่ก้อยคือใคร ลูกแม่ก้อยคือใครอ๋ออุ้ยเราหน้าแตกนะตายแล้วเราไปทักอ้อมเราไปทักก้อย แล้วเราก็ไม่รู้ไงว่าลูกเขาคือใครอะไรอย่างเงี้ยจนตอนหลังก็เข้าใจแล้วเขาก็คือแม่ลูกกันแล้ววันนั้นน่ะจำได้แล้วเหมือนแม่กลับมาเล่าที่บ้านว่าเนี่ยเจอพี่กิ๊กแล้วก็เหมือนพี่กิ๊กถามเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกโตหรือยังน่าจะประมาณนี้ใช่เรื่องเดียวกันปะประมาณนี้เนาะเหมือนแม่มาเล่าออมก็แบบโอเคแม่เผาอะไรอย่างเงี้ยไม่เผาเลยก็คือแค่มาเล่าว่าเจออะไรอย่างเงี้ยหนูไม่รู้ดีเทลแล้วหลังจากนั้นพอมาเจอตัวจริงล่ะพี่กิ๊กเป็นยังไงคืออย่างที่กิ๊กบอกอ่ะพอมันเป็นลูกเพื่อนอ่ะมันมีความเอ็นดูอ่ะนึกออกมาโดยที่บอกไม่ถูกอ่ะก็คือแบบว่ารู้สึกว่าแบบเราเอ็นดูเขามันเหมือนลูกหลานเราแบบในวงการนึกออกปะอย่างหลิงอ่ะเรายังเคยร่วมงานด้วยกันแต่อย่างออมนี่เราไม่เคยเลยแล้วพอมาเจอปุ๊บเนี่ยมันมองเป็นเหมือนลูกหลานจริงๆอ่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบทำงานกันแบบสบายๆแล้วก็ทำงานแบบมีอะไรก็คุยกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าเขาเหมือนลูกหลานเราจริงๆก็รู้สึกว่ากิ๊กเป็นลุงป้านาอาเหมือนเป็นเครือญาตินะมันเหมือนแบบเครือเหมือนเครือญาติฟิลเครือญาตินะมันเหมือนแบบวางใจได้อะเป็นฟิลนั้นเนาะใช่สบายใจอ่ะฟิลสบายใจใช่อะไรก็คือพูดได้เลยอ่ะใช่แล้วพี่กิ๊กเป็นคนที่สอนออมหลายเรื่องมากเลยนะแล้วก็คืออย่างเช่นแบบนี่ออมทำอย่างนี้จับจริงไปเลยจับจริงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเล่นใช่ไหมฮะใช่เขากลัวเราเจ็บใช่ออมกลัวเขาเจ็บออมกลัวว่ากิ๊กเจ็บว่าเราอ่ะแบบอายุเยอะแล้วซ้อมแล้วเดี๋ยวกลัวไม่ได้คิดแค่กลัวเจ็บเฉยๆเมื่อกี้ดูแข็งแรงกว่าออมอีกค่ะเขาแบบว่าเขาระวังอ่ะเขาเป็นคนระวังอ๋อก็คือมันเกรงใจกลัวเดี๋ยวกลัวแม่จะเจ็บกลัวแม่เจ็บเขากลัวแม่เจ็บที่พี่กิ๊กสอนคือซีน EP 6นี่แหละทำไมยังไงเป็นซีนที่คืนนี้เป็นซีนที่แบบหนูต้องเขย่าว่าแบบไม่พูดอะไรกับพี่รันอย่างเงี้ยที่ทีเซอร์ออกมาแล้วใช่ไหมใช่เพราะตอนแรกเขาไม่กล้าเขย่าแรงเขาไม่กล้าคือแบบเขาเขย่าใช่ป่ะเขาจะเขากลัวน้ำในหูแม่ไม่เท่ากันเดี๋ยวโลกหมุนเดี๋ยวบ้านหมุนเขากังวลตอนแรกที่เอาอันนี้เป็นนีนนะอันนี้เป็นกิ่งกมลนะแล้วแบบมันไม่ได้อะมันไม่ได้ไม่มาใช่ไหมเชื่อแม่บอกครั้งเดียวเขาทำได้เลยเขาแบบว่าพอบอกเขาปุ๊บนะเขาปลดปล่อยเลยทีเนี้ยปลุกความป่าเถื่อนในตัวคุณ เหมือนได้รับการอนุญาตปลุกสัญชาตญาณดิบในตัวคุณตอนแรกทำไงตอนแรกทำอย่างนี้สมมตินะมันต้องขอเน็ตแป๊บมีปัญหาตอนแรกนะเขาแบบเบามากเลยเขาเบาเลยเขาเบานี่จะบอกอย่างนี้แบบทำไมไปพูดอะไรกับมันไม่ได้มันเป็นการเขย่าตัวเองแต่ไม่ได้เขย่าพี่กิ๊กใช่ไหมใช่พี่กิ๊กไม่เขย่าเลยแต่เราได้เขย่าตัวเองอยู่แสดงพี่กิ๊กไม่สะท้านพี่กิ๊กบอกว่าขอแรงอีกนิดนึงเขาแรงอะไรไงเขามาเต็มเลยขอแค่บอกคือออมเนี่ยขอแค่บอกเพราะครั้งแรกเนี่ยอย่างที่เขาบอกเขาคงแบบมีความเกรงใจว่าแบบกลัวพี่กิ๊กจะเจ็บไหมกลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอบอกปุ๊บเนี่ยเขาเต็มที่ได้เลยคือเหมือนกับเขาปล่อยด้วยเขาได้ปลดปล่อยแล้วรู้สึกว่าแบบมีความเป็นธรรมชาติคนที่รับอีกทีนึงก็รู้สึกว่ามันก็ฟีลได้เหมือนกันเหมือนกับว่าได้ส่งกันอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องบอกว่าด้วยตัวบทโอ้โหคือพี่กิ๊กนี่คือแสบมากถือว่าเป็นคุณแม่ที่แสบจริงๆแหละสมควรเลยที่แบบบางคนเรียกว่าเป็นแฟนแล้วกันนะบอกว่าโอ้โหน้องมีนทำไมทำน้อยไปทำไมทำแค่นี้คือทำทุกวิถีทางที่จะกำจัดน้องนีนออกไปจากลูกของเราจริงๆไม่ว่าจะทั้งแบบโอ้โหมีการปลูกต้นไม้บ้างแล้วก็มีแอบแซะแอบนะแล้วก็มีการแบบอัดเสียงไว้ชีปลูกต้นไม้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรไหนเล่าซิชีจะแซะเราอาจจะพูดว่าและซูหรือชีจะพูดว่าชีจะและซูเรานะชีจะแซะเราว่าแบบเนี่ยต้นมะขามปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต้นมะม่วงปัดเป่าสิ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนอะนะขับไล่ปีศาจตั้งใจเลยอันนี้คุณมาอยู่บ้านฉันนะคะเขาพูดดีกับเราด้วยนะตอนเขาแซะเราอะแต่เขาก็คือพูดเป็นข้อมูลจริงๆอะแต่เขารู้นะเขารู้สิใครจะไม่รู้ล่ะใครจะไม่รู้แล้วรู้ไหมว่าตอนนั้นเขาอัดเสียงไว้ด้วยเขาก็เลยตอบกับเราดีอะใครอัดเสียงใช่ไหมใช่เขาอัดเสียงไว้ด้วยนะเดี๋ยวคนไม่รู้ Oh my God Jesus Christ ที่นั่นเดี๋ยวนะที่นั่งคุยกันเนี่ยไม่ใช่ EP 5ไม่เนี่ยหมายถึงว่ามันคือการอัดรายการให้ดูว่า EP 6จะเป็นยังไง
อ๋อไว้ตายแล้วตายแล้วเนี่ยขอโทษนี่เชิญครับน้องสาวครับเชิญครับ ไม่เอาน้ำเปล่า ไม่เอา น้ำเปล่า ไม่เอาค่ะ โอเค ชิวๆอยากกินอะไรอยากได้เลยเต็มที่ได้ไหมฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายๆซีนนี่เราไปเมาส์กับเพื่อนบ้านโอ้โหเมาส์ชำ แค่ เผา คุย ลูก เฉ สะ ย ใภ้ ๆไม่ได้เผา แค่ แค่คุยให้เขาฟังเฉยๆว่าลูกเราแบบมาถึงไม่ค่อยมีข้าวก็กินเลยเนาะแบบสะพ้ายก็แบบว่าเวลาทำงานกลับมาก็แบบว่าไม่เห็นดูแลเลย เราแค่เป็นบ่นเฉยๆ อ๋อออกฟิลหาที่ปรึกษา ที่ปรึกษา หนูสั่ง Grab เฮ้ยเลยเหรอ เลย เลยเหรอดูสั่งแกร็บเลยเหรออ๋อก็คือดูแลด้วยไม่ต้องทำเองสั่งแกร็บมาเลย ใช่ จบ priority ที่รักรอแป๊บหนึ่ง10 นาทีถึงอย่างนี้ โอ้ เห็นไหมคุณแม่หนูไม่จำเป็นต้องทำอาหารให้พี่รันทุกมื้อเขาดูแลตัวเองได้ เราแบบโบราณไง เรา อะไรอะคืออะไรไม่ได้ เราต้องเป็นคนทำไม่หูหาอาคารไม่เห็นดูแลลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ แล้วเพราะว่าทำไมเราถึงต้องสั่งแกร็บมันต้องมีเหตุผลนะ เพราะว่ามีคนบอกว่าเราทำอาหารนี่เลิศที่สุดในชีวิตแล้ว เรากับพี่หลิงเนี่ยทำอาหารเลิศมาก ลืมไปเลยค่ะว่าเราทำอาหารใน EP นี้มันคือการดวล การดูวัน กิ่งกมล vs น้องนีม นี่แข่งทำอาหารกัน ดูซิว่าใครจะครองใจพี่รัน ใช่ค่ะ คุณแม่ก็ต้องอยู่ในส่วนของคุณแม่นะคะ แม่ก็ว่าแม่อยู่แล้วนะ เฮ้ยแป๊บๆเขาจะแวบคนละครด้วยว่าโอ้โหเห็นปะ ใช่เป็นช่วงเป็น เป็นช่วงเป็นตอน ใช่เป็นช่วงเป็นต เนาะ อน ซึ่งจริงๆแล้วในชีวิตจริงล่ะทำอาหารไหมผมอยากรู้ของพี่กิ๊กก็มี พี่กิ๊ก ทำเพราะผมเห็นรายการอยู่ ใช่พี่คิดมี ทำประจำอยู่แล้ว คือแล้วแต่ ถ้ามีเวลาว่างแล้วลูกรีเควสก็จะทำแต่ถ้า อ่า ลูกไม่รีเควสก็เป็นแม่ครัว ให้คนให้ไม่คนท ใช่ ำแล้วเราล่ะ หนูทำไม่เป็น เห็นไหม เลยเหรอ เพราะเราจ้าง private chef ใช่เราสะดวกเราสะดวก รักชูอ่ะ จริงสะดวกนะคะคุณแม่ เออ พวกเราเนี่ยแบบหมายถึงป้ากิ๊กกับน้องออมอะค่ะจ้าง private chef โห ใช่ เลิศที่สุดเลยล่ะ ถูก ถ้าอย่างนั้น ต้อง ก็ไม่ต้องมาเสียเวลามันโดนน้ำมัน เอ้ย มันแสบผิวจ้างมาทำจบนี่เห็นไหมอ้าวถ้าอย่างนั้นสปอยแล้วหน่อยดีกว่า ว่า EP 6 ในค่ำคืนนี้แฟนๆจะได้เห็นอะไร คือฟังนะทำไมหนูตัดสินใจที่จะไม่อยากกับพี่รันแล้ว แต่อยู่ดีๆ ที่เขาต้องมาขึ้นเสียงใส่หนูอีกอะ เพราะอะไรล่ะ มันต้องมีเหตุนะ ก็หนูไปเขย่าแม่ เห็นไหมล่ะ หนูไปทำแม่เขาแบบทำตัวเป็นคนดีอะไรเงี้ย แต่มันมีเหตุนะเขย่าเพราะอะไรถูกไหมล่ะ มัน ถู ต้อง ก มีเหตุไม่ใช่อยู่ดีๆน้องนิวจะมาเขย่าเลยมาเขย่ากินกระมวลอย่างเงี้ยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคนดูต้องติดตามว่าเขย่าเพราะอะไร ใช่ ใช่ เพราะนี่จริงๆเขาไม่ทำใครก่อนนะ อ่า เอาจริงๆนะถูกไหมเขาก็หมายถึงว่าเขาก็มีความเอาแต่ใจในตัวเอง แล้วก็แบบเป็นคนที่แบบแต่เขาไม่ได้เริ่มก่อน แม่ยอมรับแล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้ยอมขนาดนั้น แม่ยอมรับแล้วใช่ไหมว่านีนไม่เคยทำใครก่อน เอ้ย อัน ว่า นี้เป็นแค่เสี้ยวหนึ่งมันก็จะมีอีกช่วงหนึ่งที่เราดวลการทำกับข้าวกัน ต่างคนต่างก็มีเมนูประจำชาติ ที่พิชิต ตัวเองใช่อย่างเราเนี่ยเราทำน้ำพริกปลาเค็มข้าวผัดปลาเค็ม ข้าวผัดปลาเค็ม น้องนี่ทำอะไรนะสปาเกตตี้ สปาเกตตี้สปาเกตตี้เห็ดทัฟเฟิล นี่ ทำด้วยความจริงใจและใส่ความจริงใจลงไป ซึ่งความเป็นไทยกับอิตาลีเลย แยกกันเลย อาหารประจำชาติของตัวเองเลย แยกเลย โอ้ แยกส่วน ดูซิว่าพี่รันจะเลือกใคร แต่ในส่วนของพี่หลิงนั้นเลือกส้มตำปูปลา เผ็ดที่สุดเท่าที่จะเผ็ดได้ นี่เป็นของชอบเขาไง แล้วเป็นไงได้ร่วมงานกับน้องหลิงด้วย เล่า เล่าหน่อยสิอยากฟัง หลิงที่พี่ตลกอ่ะคือหน้าเขาก็เป็นคนเรียบร้อยใช่ไหม ครับ แต่จริงๆนะลึกๆเขาเป็นคนตลกนะเอาจริงๆ คือเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าเขาคงไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องตลก ครับ แต่ในสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันดูตลก อ ความนิ่งของเขา ตลก อะ ธรรมชาติ เอ อะ อตลกแบบเราไม่คิดว่าตรงนั้นมันจะตลกอะนึกออกว่าบางทีก็แบบเข้าฉากด้วยกันเนี่ยขำในเรื่องที่แบบมันไม่เป็นเรื่องอะ มองตากันขำ อยู่ อะไรอย่างเงี้ย ๆก็ขำ มันไม่ได้มีอะไรแบบว่าอะไรที่แบบว่าทำให้ขำเลยอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาเป็นคนที่ธรรมชาติมาก พี่ว่าเขาเป็นคนนิ่งแต่มีความขำธรรมชาติ ๆด้วยความที่เขาไม่ทันพี่ๆด้วยไหมเอาจริงๆเขาไม่ทันน้องออมไม่ทันพี่กิ๊กด้วยไหม มันก็เป็นไปได้เนอะไอ้ความไม่ทัน ใช่ ของ ปะ เขามันก็เลยเป็นความน่ารักของเขาอะนึกออกปะ ใช่ เป็นความแบบว่าดูแล้วแบบเบอะบะดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องออมล่ะ จริงๆเขาฟังทันนะ แต่เขาแค่ตอบไม่ทัน ประมวลไม่ทัน กำลังจะ ประมวล เขาประมวล หาช่องเข้าไม่ได้ เขาประมวลทันเขาคิดเอาแต่เขา พูดออกมาไม่ได้ พูดไม่ทัน ก็ถ้า พูดไม่ทันพวกเรา มาเราพูดไม่ทัน แม่หนูยังพูด
เพราะว่าถ้าเขาพูดจีนมาเราก็คงจะต้องประมวลหลายสิ่งหลายอย่างนะ โอ้โหยาวเลยคนนี้ เชื่อแต่ว่า เรื่องใหญ่เลยคนนี้ กำลังคิดอยู่ว่าใครพูดทันแม่ว่าง เอาจริงนะ เราคงประมวลไม่ทันจริงๆใช่ไหมล่ะ หมดไม่ทันหมดนั่นชีเป็นอย่างนั้นชีเป็นอย่างนั้นอันนี้ไงรูปนี้อะไรเนี่ย อันนี้นี่ คิวแรกป่ะแม่ อันนี้คิวแรกเลยอันนี้คิวแรก โอ้นี่เป็นมีมเลยนะ คิวแรกของแม่ ของแม่ที่มาบ้านนี้ด้วย ยา ใช่ แต่ไม่ใช่คิวแรกของหนู คิวแรกของพี่โจมด้วย ซึ่งเป็นมีมจริงๆนะคือเป็นซิกเนเจอร์ของพี่กิ๊กเลยนะทำปากสระอีเนี่ย เนี่ย เปิดรูปนี้มาต้องให้ทำแหละดูท่าแล้ว ทำจนตรงเนี้ยเหี่ยวหมดแล้วรู้ป่ะ จนแก่แล้วนะ นี่ไหมผมอยากรู้ เป็นในส่วนของ มี อัล แฟ เทอน รา ๆเดิ ไหม นมา คุ เจ ณ อ แม่ ต้องทำอัลเทอร่าเพิ่มแล้วอะต้องปีละ2 ครั้งแล้ว อ้าว พูด ปรึกษาคลินิกซะแล้วอ้าวปรึกษาคลินิกแล้ว ก็ คนนี้ คนให้ทำแต่แบบว่าแบบเบะปากไง มันก็ต้องใช้กล้ามเนื้อหน้าไง อย่างแบบเวลาไปเจอตลกเนี่ยพี่เล่นมุกให้ฟังหน่อย แต่เวลาเจอพี่กิ๊กอะพี่ทำปากสระอีให้ดูห เบะ น่อย ปากให้ดูหน่อย มีไหม มีโอ้ตลอด เยอะ ตล ใช่ไหม อดเยอะตลอดแล้วภาพสวยๆเราจะไม่มีเลยนะ อ่า ภาพสวยๆเราจะหายเลย มันจะมีแต่ภาพเบะปาก นี่เห็นไหม นี่ไง ซึ่งวันนี้มารายการทั้งที เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หนูว่าแล้วว่า พี่กิ๊กไม่ต้องทำน้องออมทำก็ได้ น้องออม อะ ทำ น้องออมทำบ้างก็ได้อะ เหมือนนะเอาจริง ตึงโบท็อกซ์นะคะ ไหน อะไรล่ะยังไงนะ ทำปากสระอี หน้าก่อนหน้า เบะ นะสุดท้ายท สุดท้ายทนไม่ไหวสุดท้ายทนไม่ไหว ำโอ้โหนี่กำลังดูหน้าตัวเองในจออยู่ว่าถูกไหม มันต้องมีสายตาด้วยใช่ไหมพี่กิ๊กอะ ใช่มันก็มี กาตามเข้าไปด้วย นิดนึงเช็ดหน้าเช็ดเขาไม่ได้ร้ายไง เห็นไหม ทำไม พี่กิ๊กจำได้ไหมที่เมื่อกี้สอนออมให้ยิ้มแบบไม่จริงใจอ่ะ โอ้ยยังไงอ่ะโอ้ยวันนี้มีแต่สกิลวันนี้มีแต่สกิลดีๆทั้งนั้นเลย คือ อะ ออมอ่ะออมยิ้มแบบออมยิ้มแล้วพี่กิ๊กบอกมันดูจริงใจ คือในเรื่องอ่ะเขาจะต้องยิ้มแบบไม่จริงใจ แต่นางอ่ะเป็นคนยิ้มแบบจริงใจ อ๋อ เข้าใจปะตากับปาก กับปากมันซิงก์กัน ต้องไม่สัมพันธ์ คือ กั ถ้ายิ้มแบบจริงใจต้องซิงก์กัน แต่ แล้ว ต้อง ทำไง ยิ้มแบ อะ บไม่จริงใจ แบบไม่จริงใจเหรอแล้วตาไม่จริงใจคือนึกออกปะตากับปากอะมันจะไม่สัมพันธ์กันนะ เพราะว่าเขายิ้มแบบสัมพันธ์กันไง เดี๋ยวให้ทุกคนช่วยดูว่าออมยิ้ม ได้ จริง ไหม ใจเลย ได้ไหม ตาไม่หวาน ยังมีความยิ้มอยู่นะตา เห็นปะเพราะว่าเขาใสไง ใช่ เออ ตาหนูจะมีความ พี่แบบไม่ยิ้มแบบไม่จริงใจ ตาไม่ได้ตาต้องไม่จริงใจ อันนี้มันตึงโบท็อกซ์ เฮ้ยจำไม่ได้อ่ะพี่กิ๊กทำแล้วดูชัดเลยว่า เนี่ยไม่ใช่ยิ้มที่จริงใจ เป็นยิ้มที่มีอะไร แย อ่ะ กโซน โอ้โหแยกกล้ามเนื้อหน้านะ แยกกล้ามเนื้อหน้า เฮ้ย นี่เห็นไหมก็เริ่มได้เห็นปะเห็นไหม อ ตามันไม่ไปกับปากกับตาไม่สัมพันธ์กัน ต้องไม่ไปด้วยกัน เ สุดยอด วันนี้มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆจากพี่กิ๊กเห็นไหม ได้หนึ่ง สกิล อย่างเนาะวิธีการยิ้มแบบไม่จริงใจ ตากับปากต้องไม่สัมพันธ์กัน แม่กิ๊กสวจะหนี ใช้ในละคร ปีด้วย อ๋อปี ถูกต้อง ด้วยแล้วก็ต้องขึ้นแบบหมายเหตุด้วยนะ ใช้ในละครเท่านั้น ซึ่งวันนี้ซะหน่อยดีกว่าครับไหนๆก็มาด้วยกันทั้งคู่แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมีซีนในละครเรื่องไหนก็ได้ ลองนึกดูว่าคิดว่าบทคำพูดเนี้ยมันคือเรื่องไหน แล้วให้ทั้งสองคนนะ ต่อคำในช่องว่างนั้น ใครรู้ยกมือบอกผม มีขึ้นจอด้วยเหรอ ไม่มีเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟัง ต่อคำพูดเหรอ เดี๋ยว บ ผม ทละครไง ใช่ปะ ใช่ยกตัวอย่างไหมยกตัวอย่างทีนึงก่อน หนูว่าหนูชนะ แล้วไงต่อนี่เหรอ แม่ถามมาแล้วไง คือนี่ขอตัวอย่างให้แม่กิ๊กขอตัวอย่างให้แม่กิ๊กเถอะ ขอตัวอย่างก่อนนะ ถ้าแกไม่มีที่ไป อยากจะแบกหน้ามาทำงานที่นี่ก็เชิญ แต่ฉันขอแกไว้อย่าง ฉันขอให้แกแค่ทำงานบน ตืดอย่าได้ตะกายขึ้นไปทำงานบน ตืดกับผัวฉันก็พอ โอ้ยากนะเนี่ย เรื่องนี้ แล้วมีช้อย ปะ ให้ ต ด้ ล วย กไปข้างหลังฟ้าจะบินปะ ไม่ใช่ด้วย แล้วยาวด้วยนะเนี่ย เรื่องอะไร ซึ่งเรามีช้อยให้นะ ช้อยแรกหลังคากับขื่อหลังคาคืออันแรกขื่อคืออันที่สองช้อย B คือเตียงกับโต๊ะ และช้อยที่สามคือโต๊ะกับเตียง โต๊ะกับเตียง หลังคากับคือ พี่กิ๊กตอบโต๊ะกับเตียง อ้อมตอบหลังคากับคือ พี่กิ๊กถูก เอาจริงเหรอ จริง พี่กิ๊กถูกแล้วเราจะมีเฉลยให้ดูแบบนี้ แบบเป็นประโยคเต็ม ไหนเป็นประโยชน์เต็ม โอ๊ยแต่ละแป๊บนึงนะ นี่ นี่ไงไม่เตรียมพร้อมกัน ดู ยิ้มแบบไม่จริงใจฮะสักทีหนึ่ง ก็ยังไม่ใจเย็นมาแล้วค่ะ นี่ปึ้งนี่เฉลยเป็นอันนี้ลองอ่านดูครับ ถ้าแก
ไม่มีที่ไป อยากจะแบกหน้ามาทำงานนี้ก็เชิญ แต่ฉันขอแกไว้อย่าง ฉันขอให้แกแค่ทำงานบนโต๊ะ อย่าได้ตะกายขึ้นไปทำงานบนเตียงกับผัวฉันก็พอ เรื่องอะไรอ่ะ ทำตรงกลาง ทำตรงกลางคำว่าตื้ดก็คือช่องว่างที่หายไป ให้พวกเราเป็นคนเติม จากเรื่องอะไรอะเจ๊ อันนี้เรื่องของเรื่องแรงเงาของพี่ธัญญา แรงเงา อ่า พูดเอาไว้ เป็นคนพูดประโยคนี้ไว้ แต่ถ้าเป็นแบบนี่นะเหรอนบนภาอย่างเงี้ยเราจะรู้ อันนั้นเป็นคำที่แบบ เป็น คำติด คำฮิต ปากของเด็กยุคนี้ใช่ไหมเอามาข้อนี้เอาจริง โอเค นะครับ คนอันนี้เริ่มเลยนะ คนอะไรจะกินจะขี้จะเยี่ยว ก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อยู่ไปก็รกโลกตืดสิ้นดี ละครตัวเองปะเนี่ย เฮ้ยคุ้นไหม ละครพี่กิ๊กเปล่า เติมคำช่องว่างนะ ขี้เกียจ B น่าสงสาร และ C อุบาท อุบาท อุ้ยตอบพร้อมกันเลยเหรอตอบพร้อมกันเลยเหรอคือสิงกันสุดๆตอบพร้อมกันอุบาทเออ ไม่ไอเดียมั่วเอาจาก แต่ ฟีล คิด ลิ่ง ว่าใช่ แต่คิดว่ามันสนุกดีที่จะ เว ตอ ลา บ ตอบขออย่างเดียวมองกล้องอย่ามองผมเมื่อกี้อุบาทโอ้โหพร้อมกันเลยโอ้โหตึงเลยทีเดียวอ่ะดูเฉลยกูตอบว่าอุบาทนะ ใช่ค่ะ เฉลยคืออุบาทถูกต้องครับพี่กิ๊ก อันนี้ พี่กิ๊ก จาก โชว์ เรื่อ สิ งอะไรคะ แต่ไม่ใส่โซ่ ไซโศ ไซ ก โศก แม่เล่นนี่ ใช่ ใช่ พี่กิ๊กก็เล่นนี่ พี่กิ๊ก ใช่ เล่น พี่กิ๊กก็เล่น ใช่ไหม ใช่พี่กิ๊กเล่น คนอะไร จะกินเอาใหม่คนอะไรจะกินจะขี้จะเยี่ยว ก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อยู่ไปก็โลกอุบาทสิ้นดี นี่เห็นไหมจากน้องออมสักหน่อยสิ คนอะไร จะกินจะขี้จะเยี่ยว ก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อยู่ไปก็รกโลก อุบัติสิ้นดี นี่เลิศนี่เท่ากับว่าเมื่อกี้ได้คะแนนเท่ากัน เท่ากัน ไม่มีปัญหามาต่อที่ข้อต่อไป เข้ากันได้ไง ข้อแรกฉันไม่ได้ อันแรกซ้อม อันแร อ่ะ กซ้อม อันแรกซ้อม อันแรกซ้อม โอ้ยหัวเจนี่นี่เป็นคำพูดของอุตสาห แล้วก็ย่างนี้ เอ โน้ อ เป็นคำพูดแม่เหรอ ใช่ ใช่ นี่เห็นมากเป็นคำพูดของอุตสาหในตอนนั้นนะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นมีมอยู่ใน TikTok เยอะมากเลยเปิดดูได้ นี่แต่ พี่ คิ กิ๊ ด กรู้ไหม ตังค์นี่รวยแล้วนะเนี่ย อะไรนะฮะ คิดตังค์อะรวยแล้วนะ อะไรคิดลิขสิทธิ์ได้เยอะเลย รวย เป็ แล้ น วอะ เป็นมีมที่แบบดังมากเลย ใช่ แล้วยุคนั้นคือคนดูมีมเนี้ยเยอะจริง แล้วก็คนแชร์คลิปนี้เยอะจริงๆนะมาต่อที่เรื่องต่อไปคำพูดนี้ฮะ รังเกียจเดียด เกลียด ชั ชั ง ง กู กู ปา ปาน นนี้ เฮ้ย กูก็ลูกพญานาคหมื่น อุ้ย มึงจะให้กูตึ๊ดหรือ มึงจะให้กูมีช้อยไหม มีช้อยฮะ ช้อยแรก เงียบปาก ช้อยที่สองโมโห ช้อยที่สามจี้ปาก ตอบพร้อมกัน1 2 3เงียบปาก อ่า กูก็ลูกพญานาหมื่น รังเกียจเกลียดชังกูปานนี้ จะให้กูเงียบปากหรือ กู โอ้โห นี่เฉลย อะ เฉลยตอบว่าเงียบปากเป็นคำตอบที่ถูกต้องฮะ เรื่องอะไรอ่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของกาลเกตครับ คุณเบลล่ายานีเล่นไว้ นี่ คุณเล่นเร็ว โอ้ยยากนะเนี่ย สัหน่อยสิสัหน่อยสิ รังเกียจเดียดฉันกูป่านนี้ กูก็ลูกนางพญา นาหมื่น กูก็ลูกพญานาหมื่น มึงจะให้กูเงียบปากหรือก็ยากนะ โอ้น้องนีน อันนี้การะเกด น้อง กาลเกต กาลเกตน้องนี่ ไม่ เป็น ใช่ กาล อันนี้เกศสุราง อ่ะให้ อันนี้เกศสุรางไม่ใช่การะ เป็น เก คำพูด ด มีมั่ง แต่อยู่ในเรื่องบุพภาราตรี ยังเป็นกาลเกตอยู่ไง เออ เกตตุลังยังไม่เกตตุลัง เกศสุรางคือคนดีปะ เกตตุลังเป็นคนดี คุณดีเหรอ อ๋องั้นอันนั้นนะการะเกดอันนี้การะเกด อ่า โอเค เออ รังเกียจเกลียดชันกูปานนี้ กูก็พระลูกพญานาหมื่น มึงจะให้กูเงียบปากหรือ เห็นไหมเป็นคำพูดฮิตติดปากเหมือนกันอันนี้ ซึ่งน้องออมเมื่อกี้ ฉันรัก ทำ ละ ได้ ครช่องสามอะพี่ป๊อปปี้ อะไรนะฮะ รักละครช่องสามอะมันแบบต่อบทมันอะ เห็นไหม วัน ล่ะ วันๆอะฉันนั่งท่องบทละครช่องสามสมัยก่อนนะ เยอะมาก แล้วหนูขยันท่องด้วยนะไอ้ ขยัน แล้วพูด ท่อง ตรงมาเป๊ะไปหมดเล ส ย คริปต์เวลาไปงานไม่จำบทช่องสาม เพราะเป็นสายละครเหมือนกันนะน้องออมอะนะส่วนพี่กิ๊กก็เล่นมาหลายเรื่องก็คือต้องดูผลงานพี่กิ๊กมาเยอะเหมือนกันนะมาต่อที่ข้อสุดท้ายเลย อืม ตืดเดียวในบ้านหลังนี้ ก็คือคุณนั่นแหละค่ะA สิ่งสวยงาม B สิ่งลี้ลับ C สิ่งอัปมงคลตอบพร้อมกัน อันนี้ของกิ่งกับมนนี่ จริงเหรอ จริง
ลองดูนะ 1 ใช่ 2 3สิ่งอัปมงคล ถูกต้องครับโอ้โหผิดอย่างเดียวไม่ใช่กิ่งกระมน เอาจริงเหรอ จริง ใช่ น้องนีน น้องนีนเป็นคนพูดเอง เห็นไหม หนูพูดเองลูกเอ้ย เห็นไหมน้องนีน อันนี้หนูพูดเองด้วยนะอันเนี้ยอันไหนอันขึ้นโชว์นี่ สิ่งอัปมงคล ต้องให้ เดีย พู ว ด ในบ้านหลังนี้ เอ เพ อ ราะว่าคุณเอามาว่าหนูว่าอะไรแล้วเอาไว้ไล่สิ่งอัปมงคล ใช่ อ๋อ ต้ มัน น เลยมี ไม้ คำ ต้นเนี้ยเอาไว้ ใช่ ได้สิ่งอัปมงคล เออ น้องก็เลยตอบว่าน้องนี่ก็เลยตอบว่า สิ่งอัปมงคลเดียวในบ้านหลังเนี้ยก็คือคุณนั่นแหละค่ะ เป็นการตอบกลับไป แบบเนี้ยคือคืนนี้แน่นอน เอ้ย โอ้อย่างนี้เลย นี่ ใช่ ปันแน่นอนละเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่อีกหลังจากเนี้ยเป็นต้นไปเนี่ยมันจะแบบหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว มีความเข้มข้นมากๆแล้ว มากขึ้นอีก แรกๆอาจจะเป็นไบโพล่า ถ้าดูแล้วอาจ ต จะ น1ถึงตอน 5มามีขึ้นลงเหมือนรถไฟเหาะ พอเริ่มตอน 6 ปุ๊บ ความเข้มข้นมา มันจะหนักขึ้น เหมือคุณกินกาแฟคาปูชิโน่ ตอนนี้ มาคุยกันกับกาแฟตอนนี้ อย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลย เข้มข้นแน่นอนในค่ำคืนนี้ล่ะเราพอยังมีเวลานิดหน่อยเป็นแฟนๆฝากคำถามมาหาทั้งสองท่านเลยนะฮะคำถามแรกครับ อยากให้น้องออมกับพี่กิ๊กลองคีปคาแรคเตอร์ตามตัวละครเดิม แล้วเล่นเป็นแม่ลูกกัน เล่นเป็นแม่ลูกกันจริงๆนะ เป็นนีนกับ ลอง กิ่งกระ คุย มวล กัน แต่ แบบ เป็นแม่ลูก คนนึงเป็นนีนคนนึงเป็นกิ่งกระมวลแต่สมมติว่าสองคนเนี้ยเป็นแม่ลูกกันจริงๆที่ไม่ได้เป็น ลูกสาวคิด ลูก บ สะ ทไหม ใภ้อยากเห็นลองบทอะไรก็ได้ เราแต่งกันเอง คุณ ดีกว่า แม่คะ ว่าไงลูก หนูนีนไม่ยอมนะคะ แต่งตัวแบบนี้เหรอลูกที่จะออกไปข้างนอกอะ ไม่ใช่ค่ะคุณ เรื่อง แม่ อะไรอีกอะ คุณแม่ เรื่องอะไร เจอบอกว่า ก่อน หนูจะไม่ให้ยายลันลพัฒน์เอาคุณ งาน กำลังอะไรนะเมลินใช่ไหมนะขอไล่ชื่อก่อนพอแบบ พอเป็นแม่ลูกกันแล้วสลับสนุนฉันสับสน ต้องสนับสนุน แต่ กัน คาแรคเตอร์ยังเหมือนเดิมนะเป็นหญิงกระมวลนะ หรือใครก็ได้นะหนูจะพูดชื่อใครขึ้นมาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในละครแต่ว่าเอาคาแรคเตอร์เนี้ยเอา คุณ เข้าไว้ แม่คะ หนูไม่ยอมให้พี่รันอะไปกับนางหนูเมลินนั่นนะคะ แล้วไงอีก ก็ไม่ให้ไป เมลินแม่ก็ว่าเขาดีนะไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรนี่ ไม่คุณแม่ต้องฟังหนูว่าพี่รันอะเขาต้องเป็นของนีนเท่านั้น นินจาแต่ใจเกินไปหรือเปล่า เรื่องแบบนี้มันต้องมีความสมัครใจ ความสมัครใจอะไรล่ะคะคุณแม่ ก็จะให้นีนยอมได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวนะจบตรงกันได้ไง ยอมได้ยังไงล่ะคะคุณแม่ เฮ้ย จะให้นีนยอมได้ยังไง นี่ซิงค์กันสุดเลยเนี่ย เป๊ะเลยแล้วแบบได้ยังไงง่ะพร้อมกันอะ ไม่รู้อะหัวกับกลางไม่ตรงแต่ท้ายลงพร้อมกันเฉยเลย อยู่แล้ว โอ้ยสุดยอดปรบมือฮะนี่โอ้โหอันนี้คำถามแรกเราไปต่อมีอีกเป็นแฟนฝากถามมา ไม่ อีก อันนี้บูนได้ป่ะคะเสียเอาไม่ได้ นี่ถ้ามีเขาถามว่า ถ้าทั้งคู่ได้ร่วมงานกันอีก อยากเล่นบทแบบไหนด้วยกัน อยากลองพีเรียดไหมหนังเฮอ อ ร์ ยาก เรอ เล่ ร์ น ไหม พีเรียด หรือ อะ เล่น แต่ ไง แบบไม่ถูกกันเหมือนเดิม ชอบเล่นพีเรียดเหรอ ไม่ชอบเพราะแต่งตัวแบบ มันแต่งตัวยากไงแล้วมันร้อนอ่ะ เอาที่เราอยากเล่นถ้าเกิดได้เล่นคู่กันอีก รู้แล้ว ไม่ดีแน่เลย ไม่ใช่ ดูจากสายตาแล้ว รู้แล้วรู้แล้ว อ๋อ รู้ละอยากเล่นคอมเมดี้ เฮ้ย เขาจริง จริงเหรอ เออ เอามาเป็นคนไม่กล้าเล่นคอมเมดี้พี่กิ๊กรู้ป่ะ จริงเหรอ จริงเอาแบบไม่รู้ กลัวไม่ขำอย่างนี้เหร กลั อ วไม่ขำ ไม่แต่จริงๆอะเล่นคอมเมดี้อะใช้พลังงานเยอะนะ เพราะจริงๆ เอ อะ อบ าง มี ที แต่ อะ คนบ เรา อก อาจจะคิดว่า ไม่อยากเล่นคอมเมดี้ นขำ จริง แต่ว่าขำกันเองหรือเปล่า อันนี้นึกออกปะ อ่า เรากลัวตรงนั้น กลัว ไง ขำเล่นแล้วขำมันเองแต่คนดูไม่ขำ ถูกแล้วบางทีทีมงานก็เอาใจพวกเราไงก็ขำไปด้วย แต่เราไม่รู้ว่าจริงๆอะมันขำหรือเปล่า ไม่ต้องรอถึงคอมเมดี้เลยวาดฝันวันวิวาห์เนี่ย ก็มีเหรอ ขำกันเองสนั่นเลยล่ะ ต้องขำ ข เนาะ ำได้เลย เออ เหรอ ใช่ อยากเล่นคอมเมดี้พี่กี้อยากเล่นคอมเมดี้ พี่กิ๊กว่าคอมเมดี้ถ้าเล่นกับเขาน่าจะสนุก จริงๆหนูเป็นสายคอมเมดี้อยู่แล้ว คือหนูมีความเป็นธรรมชาติคอมเมดี้อยู่แล้ว ใช่ แต่แค่เวลาต้องแสดงอาจจะมีความกังวลใช่ไหม ใช่ เล่นได้ เราไม่ต้องสนใจว่ามันจะขำหรือไม่ขำ เล่นดูกันเองอะเอาเงี้ย อยากเล่นเนี่ยพีเรียดผีอ่ะ ได้เอาตามน้อง ไม่ก็เล่นด้วยกันไง นี่เป็นแม่ลูกกันจริงๆเชื่อ ก็เรารับงาน2เรื่องเลยเรื่องหนึงเป็นคอมเมดี้ด้วยกันอีกเรื่องหนึงเป็นพีเรียดผีด้วยกันนะ หรือไม่เอาพีเด็ดผีมารวมกันเป็นคอมเมดี้ ไม่อะก็ร้อนไง ฟิลพอตกแตก ก็เขาร้อนน่ะ ยากแล้วนะเนี่ยคอมเมดี้กับอะไรนะ คอมเมดี้กับหนังผีมารวมกัน พี่เรียกผีก่อนก็ได้ อะ
ผีหรือผี เอาไปผลิตผีก่อนก็ได้ อืม นี่เอ้ยก็น่าติดตาม ถ้าเกิดมีนะ ผู้จัดเผื่อผู้จัดที่ไหนเห็นเอาเรื่องนี้น่าสนใจ อืม อ้าวไปต่ออ ม มีอีกหนึ่งคำถาม อยากรู้เลยว่า คุณแม่ไม่ชอบน้องนีนตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ก่อนแต่งงานหรือว่าหลังแต่งงาน เรื่องนี้เองไม่ถูกเล่า ไม่ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกิ่งกมลไม่ชอบน้องนีนเนี่ยตอนที่พี่รันเนี่ยเข้ามาบอกว่าคนนี้เนี่ยเขาไปจดทะเบียนสมรสแล้ว อ๋อ เขาเหมือนกับว่าเขาไม่ได้มาบอกเราก่อน ไม่รู้ที่มา ไม่มีที่มาที่ไปแล้วที่สำคัญคือเขาเนี่ย ไม่มีอะไร ฟังอยู่ พูดเกินบทไปแล้ว ไม่ ไม่ใช่วันหนู บท สมาธิสั้นเอง พูดเกินตอนไปแล้วไง อ๋อ น้องไอ้ต่อ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยวันแรกที่ก็มาเจอมีนอ่ะ อ่า รันแนะนำเลยว่าเนี่ยนี่คือแบบว่าแฟนเขานะคือไม่ได้ทำให้พี่เห็นแม่แล้วแม่ไม่เคยเจอเขามาก่อนเลย อ่า หนึ่งคือแม่ทำใจไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าพี่รันคือที่หนึ่งnumber one ของเรา อยู่ดี สอง มีใคร พี่รัน ไม่รู้ ถูกพี่รันกำลังจะแบบแปลพักไปรักคนอื่นมากกว่าแม่ โอ้โห นึกออก เจ็ ปะ บ และ จี๊ด ที่สามก็คือเป็นสไตล์หญิงรักหญิง ซึ่งตอนแรกกิ่งกมลก็ไม่ได้คิดตรงจุดนั้นด้วย มันมีหลายเหตุนะ มันมีความรู้สึกหลาย ๆ ด้านที่ไม่ได้พูด ที่ ให้ฟัง แพรมาเนาะ ใช่ มัน ใช่ ไม่ได้ที่แพรมา จริง ๆ ก็อาจจะตั้งแต่วันแรกที่เขามาบอกแนะนำตัวเลย ตั้งแต่นแรกเพราะว่าเขาไม่มีการปรึกษาเราเลยไง อืม แล้วอยู่ดีๆมาพรวดพลาดมาเนี่ยคนที่อายุประมาณกิ่งกมลเนี่ยทำใจไม่ได้ เขาไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจไม่มีวันเข้าใจ นี่ตอบคำถามแฟนที่เขาถามมานะคำถามสุดท้ายเลย จ้ะ ครับผม เล่าตอนฉากละเมอให้ฟังหน่อย ยังไง ล่าสุดเลย โอ้ยออมรู้สึกว่าการแสดงไม่เคยเป็นอุปสรรคของออมเลยจนฉากละเมออะ ทำไม ทำไมอ่ะ คือออมไม่เชื่อว่าคนมันจะละเมอได้ขนาดนั้น เราพูด พี่ ใช่ กิ๊ก ปะ ใช่ แล้วออมก็แบบจะเชื่อยังไงดีนะ ให้รู้สึกว่าแบบละเมอจริง ๆ แต่จริงๆเราแกล้งละเมอแหละ มันก็คือแกล้งละเมอจริง สุดท้ายออมก็เลยบอกป้าแจ๋วว่าป้าแจ๋วออมขอพูดให้มันแบบเข้าปากออมเลยได้ไหม ไปเลย แบบ ใช่ไหม เท่าที่คนจะละเมอได้แล้วออมจะทำละเมอไหวอะไรอย่างเงี้ยป้าแจ๋วก็ให้ก็เลยออกมาเป็นอย่างนั้นก็พยายามแบบ ถ้าสมมติเราแกล้งละเมออะมันก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนจริงก็ได้นี่แล้วก็แบบเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วมีแบบเผลอมือไปฟาดแม่ด้วย ถูกแล้ว เออ แล้วแม่ก็จะเอาหมอนอุดหน้าเรานะแล้วก็แบบว่า ใช่ใช่แล้วเรามีเอาผมแบบว่ามีแหวกดูหน้าด้วยนะว่าหลับจริงห มั รื น อ หลับ เปล่า จริงหรือเปล่าเนี่ย ใช่ใช่ ละเมอได้ขนาดนี้อะ ใช่ โอ้ จริงๆมันมีที่ป้าแจ๋วตัดออกเนาะก็คือก็ไม่ อุ้ยเมาส์อันนี้ชอบ ถ่ายเลยเหรอถ่ายแวบเลยเหรอ ไหน อะไรแบบนี้อยากฟัง เล่าอันคัดเร็วเล่าอันคัดเร็ว ไม่อันที่แบบว่านีนกับรันนั่งอยู่บนเตียงใช่ป่ะแล้วพอแม่เดินมาใช่ไหมพอแม่เดินมาปุ๊บเนี่ยพวกนี้ก็กรีดกราร์ดใช่ป่ะกรีดกราร์ดว่าผีมานู่นเลยนะแต่จริงๆเป็นแม่มา แล้วนีนต้องไปส่งแม่ที่ห้องจำได้ป่ะแต่ไม่มีฉากนี้ ส่งแม่ที่ คือนีนะบอกว่าไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูไปนอนเองฉากเนี้ยจำได้ป่ะแต่มันไม่มี มันไม่มี แล้ว ฉาก มันไม่ นี้ ได้ไงอ่ะแล้วเลย ใช่มันตัดมา ใช่มันตัดว่าเรานอนสองคนเลย อ๋อ ว่า มัน มันตัดฉากอันนั้นออกไปเลยแบบไอ้ตรงที่เรามาคุยกันอ่ะยืนคุยกันว่า ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ ประเด็นคือหนูลืมว่าหนูเล่นรู้ป่ะแต่หนูก็ดูประเด็นคือตอนดูก็ดูปกติก็ สมูทดี เรารู้เรื่องอยู่ในหัวแต่เราลืมว่าเราเล่นฉากนี้ไปแล้วเราหายอ่ะ ไม่ฉากไหนหายเรารู้จริง เออ เพราะว่า จริง นี่นะคะ อะ คือคุณแม่ขางั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวหนูไปพาไปเอง แล้วแม่ก็จะบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไรหรอก ใช่ใช่ อย่างเงี้ย แล้วมีก็พี่รานขอความช่วยเหลือไง ใช่ แล้วก็เราก็จะพาเราไปห้อง ใช่ มันมีอันเนี้ย ตรงนี้มันหายไป ซึ่งมันอาจจะดูชึบกว่าเพราะมันเปิดมาปุ๊บสุดท้ายเป็นนีมานอนจริงๆอย่างนี้หรือเปล่า ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่ามันมีฉากที่หายไปอาจารย์รับผิดชอบจุดนี้ด้วย โอ้โห เพราะว่า โอ้ เราเล่นกันไงเพราะเราเล่น มันก็ต้องแบบเอามาให้ทุกคนได้เห็นด้วย ถูก ใช่ไหม ใช่ รอดู เดี๋ยวให้ลุงสั่งเอามาลง รับจบที่ลุงสั่ง ฉากนี้เป็นฉากที่หาย ไหนใครเป็นลุงสั่งบ้างเนี่ยหน้าใหม่เต็มเลย เอาเต็มเลย ออ นี่เดี๋ยวเขาลองไปตามหาซีนนั้นมาก่อน เดี๋ยวเอามาลงให้ดู ใช่ นะ เอาล่ะวันนี้นะ ก็รอติดตามได้เลย ค่ะ กี่โมง กี่ยาม เราจะได้ดูกัน กี่โมงกี่ยามเหรอ ทุกวันศุกร์เวลา2 ทุ่มครึ่ง ที่ช่อง3กับ33ดูย้อนหลังในทาง3 พันและ Netflix นี่ ครบถ้วน และแน่นอนวันนี้วันอะไรคะคุณแม่ วันศุกร์ค่ะ ขอคิดกันแล้วว่าวันศุกร์ค่ะ คุณแม่ต้องรีบกลับบ้านก่อนกี่โมงคะ 2 ทุ่มครึ่ง ใช่ แม่จะต้องไปสแตนบายตอน2 ทุ่ม 15ก่อน ใช่ เพราะว่า ไปนั่งทำใจก่อน ดู อ้าวทุกคนจะดูอะต้องทำใจเพราะรอมาทั้งอาทิตย์หนึ่ง อ๋อ ถูกไหมล่ะ วันนี้ฉันจะได้ดูพี่รันกับหนูนีแล้วนะวันนี้จะมีอะไรกันต้องทำใจไม่ใช่เปิดมาแล้วพวกพ่ออย่างนี้มันไม่ได้ มันต้องมีทำใจก่อน มีไหมแบบเป็นแฟนอินมากๆ จนแบบ
ไม่ชอบเลยกิ่งกมลนี่โอ้โหร้ายเหลือเกินมี พี่ ไหม กิ๊กเคยเล่าให้พี่หลิงฟังป่ะว่าพี่กิ๊กเดินตลาดไม่ได้อะ ใช่ จริงเหรอ ใช่ คือเราติดรู้หรือไงฮะ หลิงมาเล่าให้เราฟัง ไม่ใช่นะไม่เกี่ยวอย่าเข้าใจ คื ผิด อเมื่อก่อนเนี้ยละครเนี่ยมันเขาจะไม่ค่อยแยกแยะไง อ่า คนดูก็จะแบบว่าเกลียดเราจริงๆ เขาอินกับละครเขาจะบ่นเราแหละ แต่ปัจจุบันก็ยังมีเกียรติอยู่ใช่ไหมแต่ว่ามีเกียรติแต่ว่าตอนนี้เราภูมิแข็งแรงแล้วไง อ่า เพราะเมื่อก่อนเรายังแบบว่าเป็นเด็กเราก็แบบสู้อ่ะทำไมไม่ชอบเรามีเถียงเดี๋ยวนี้เรานิ่ง อ่า เหมือนมาถามว่าโอเค มันก็เป็นแค่คำพูดคำจาแค่นั้นไม่ต้องไปสนใจอะไร เหมือนกับว่าเขาเดี๋ยวเขาเข้าใจเองแหละว่ามันคือละครอะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนเนี้ยก็จะมีแบบว่าคนเอาหนามทุเรียนแบบว่าจะฟาดเรา ดังนั้นเลยเหรอครับ ใช่ในตลาดน่ากลัว เดี๋ยวหนูไปสู้ให้เอง อา คุ ยุ ณแม่ เท่านี้อายุประมาณเท่า โอ้โห เด็ก ดีเลยตัวเล็กกว่าหนูป่ะแม่ แม่ขาเขาตัวใหญ่เหมือนกัน อ๋อ ตอนนั้นเขาอินมากอะ ใช่เขาอินมากแล้วก็แบบทุกคนก็ต้องแบบเราก็ไม่ยอม อื เนี่ย ม อันนี้เขาใส่เนี่ยเชื่อมาเขาต้องยอมเพราะเขาเป็นสไตล์แบบว่า เขา เขาเด็ก เรียบร้อย เขาดูเรียบร้อยแต่ว่า แต่ ยอ ว่าม ตัวพี่กิ๊กอะในตอนนั้น สู้คน อะสู้คนเพราะพี่กิ๊กไม่ยอมถ้าเกิดมาพูดจาอะไรแล้วแบบมาโอ้โหมาก ไม่สมเหตุสมผลอะไรอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ คือชีทำเล่นป่ะหรือชีจะตบจริง ทีมงานต้องเก็บตัวพี่กิ๊กอะ เฮ้ย เอาไปเก็บตัวเลย เก็บตัวเลย ตอนนั้นเลยถึงว่าเขาถึงพูดว่าเป็นพี่แบบกิ๊กหน้าทุเรียนมันเลยมีที่มาใช่กองถ่ายต้องแบบพาไปเก็บอะ ๆ อ่ะมองโลกในแง่ดีแสดงว่าตีบทแตก โอ้โหก็น่ากลัวอยู่นะ หน้าเกือบ ค แตก น แล้ว เชื่อ นะ หมดหัวใจ หน้าเกือบแหก เหมือนหนูที่เชื่อว่ากลม เอ้ยมันตกรอบกินเติมกาแฟหน่อยแล้ว อะไรไม่ใช่เออ อันนี้เมื่อคืนดูซีดีส์มา นี่ไง เลย เรื่องอะไรพูดสิ ไม่ได้ มองตาแม่สิ ไปดูอะ วาดฝันว่าไม่ว่า ไปดู EP 5มาไงเราจะได้เล่า EP 6ได้ เออ เขาดูหลายเรื่อง เฮ้ย พี่หนูดู3 เรื่อง แล้วตาหนูเป็นอย่างงี้ตอนเช้า ไม่เราแยกหมดได้ไงเนอะเวลาดู3 เรื่องก็ไม่ได้นะมันจะยก แล้วแต่วัน หมด แล้วแต่ฟิลแล้วแต่ฟิชชัย นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่วันนี้ได้ฟังทั้งเรื่องจริง ทั้งเรื่องในวาดฝันวันวิวาห์ด้วยนะฮะเรียกว่าสนุกสนานมากๆ เอาล่ะ ถือว่าถึงเวลาอันสมควรละสักนิดหนึ่งก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอ 3 ท่าโพสต์ให้แฟนๆเขาได้แคปแล้วไปเล่นแฮชแท็กวาดฝันวันวิวาห์ EP 6 ในค่ำคืนนี้กันนะฮะ โอเค ท่าแรกเลย ระหว่างสงครามแม่ภรรยาลูกสะใภ้ตีกันนี่เอาเป็นถ่ายรูปเก็บไว้นะฮะ โอเค 1 2 3โอ้ยเลิศมากรูปแรกฮะรูปที่ 2 ครับ รักกันแบบน้องนีนแม่กิ่งกมลรักกันรักกันแบบสไตล์แบบน้องนีนแม่กิ่งกมลนะ โอ้โหโอ้โห ตาไม่สัมพันธ์ ตาไม่สัมพันธ์กันจริงๆ ตากับมือไม่สัมพันธ์กัน สุดท้ายรักกันแบบน้องออมพี่กิ๊กไอ้ยานี่โอ้โหน่ารักมากนะครับผมนะ ขอบคุณ เอาล่ะ น้อย ฝากด้วยวันนี้ขอบคุณน้องออมแล้วก็พี่กิ๊ก ขอบคุณค่ะ ย้ำอีกรอบติดตามนะครับ2 ทุ่มครึ่งคืนวันนี้เลยนะครับวาดฝันวันวิวาห์ ช่อง ส ไหน นุกมากๆ ช่อง 3 กด 33 ดูมือถือก็กด3 plus ครับ ง่ายนิดเดียว แล้วเจอกันวันนี้ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณนะครับ พี่กิ๊กและน้องออม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย